รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
นะครับไฟแบ็กของ F1000R นะครับเจ้าเรดคาร์นะครับจะพุ่งแรงแค่ไหนนะโคตรโหดเลยครับ